โอ้เฮียสายหมดเอาโอ้พ่อพี่ฮะงามเลยเล็งอย่างเดียวเลยสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนแม่กวางนะครับก็วันนี้อยู่หมายแม่กวาง1ครับหมายเดิมครับหมายที่พี่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูอีกรอบนึงก็ผมมาในเมื่อคืนนะครับก็เมื่อคืนยังไม่ได้ลงเบ็ดเนี่ยมาลงเช้านี้ครับผมเดี๋ยวไปตามรุ้นกันครับว่าจะมีแต้มมีตัวกันไหมเช้าเมื่อกี้ผมได้ปลาตะเพียนไปตัวหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีอาการอีก2 ครั้งนะครับเดี๋ยวไปตามรุ้นดูครับวันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีผมลงไป7 ชุดนะครับมีสายโหด4แล้วก็สายหวาน3นะครับผมไปติดไม่ดีครับหลุดแหนวิโซครับวิ่งขึ้นน้ำเลยโอ้พ่อพี่ฮะงามเลยฮะโดนจะหล่นออกปลาพันเนาะหวานเนี่ยหวานทำแล้วกันเอาวะ
อกด้านหน้า สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆครับเที่ยงๆนะครับสวัสดีช่วงเที่ยงๆก็ตอนเช้าก็มีอาการอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็นาเขาย้ายออกไปแล้วมีพี่ๆนาเขามาตกด้วยเมื่อคืนนะครับเขามานั่งตกแล้วก็ตอนนี้เขาก็ย้ายออกไปแล้วลมแรงครับเขาอยู่ไม่ได้หรือว่าไงไม่รู้เขาพี่แกก็ย้ายออกไปตอนนี้ก็เหลือแค่เราแล้วครับเดี๋ยวมาตามลุ้นดูครับว่าจะมีตัวไหมตอนเช้าก็ช่วงเช้านะครับกินไป5 ทีครับได้แต้มเดียวได้ตะเพียนตัวเดียวติดตอครับติดอะไรก็ไม่รู้ลากเข้าตออย่างเดียวเลยตอเยอะครับตอนนี้ก็จะลองเปลี่ยนมาใช้ขอเดียวดูนะครับ2 ขอน่าจะไม่ค่อยเวิร์กแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนดูขอเดียวดูครับจะกินไหมก็ผมลงเบ็ดเพิ่มไปแล้วครับพอดีนาเขาย้ายเรือออกไปที่เขาตกข้างๆผมย้ายเรือตอนนี้ผมจะลงเพิ่มเป็นสายหวาน6 ชุดนะแล้วก็สายโหด4 ชุดนะขอเดียวนะครับขอเดียวไปเลยดูนี่มันจะลากไปติดตอยังไงครับถ้ามันพันตอ2-3 รอบก็หมดสิทธิ์นะแต่ถ้าว่าเข้าไปแค่เบี่ยงตออย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่มันก็จะกินยากหน่อยนะครับเพราะว่าเราลดโอกาสลงนะครับจาก2 คอเป็น1 คอนะมันก็จะกินยากขึ้นอาการมันก็จะช้าหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีลุ้นวันนี้กับพรุ่งนี้ครับโอเคครับไปตามลุ้น
ตักในน้ำครับนี่เอาลงไปตักในน้ำเอาครับตอนนี้ก็17 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็กินไปทั้งหมด8 ทีนะฮะได้3 แต้มต่อเยอะมากครับหมายนี้ต่อค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็ลุ้นกันไปครับดูว่าเดี๋ยวคืนนี้จะมีแต้มหรือเปล่าครับผมป้าสวัสดีครับสวัสดีวันที่2นะครับวันนี้เรามาลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมครับเมื่อวานก็ได้ไป5-6 แต้มเองครับหลุดเยอะเลยครับติดต่อหลุดเยอะเลยเช้านี้ก็เมื่อเช้ามาแต้มหนึ่งนะครับติดต่อด้านข้างเนี่ยครับไปงัดมันออกมาดูว่าจะมีได้ตัวเพิ่มไหมครับวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับมันครึมๆนะฝนเช้าฝนก็ปล่อยๆลงมาครับไป
แรกครับเช้าวันนี้ครับหมายครับขอเดียวครับไม่มีพลาดครับครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่หมายซีนะฮะก็มาตามล่าหนังฟ้าครับ
ตำรานางฟ้าก่อนกลับบ้านนะฮะเพราะว่าไปอยู่ไหมอุโมงค์หนึ่งครับนางฟ้าไม่ได้เลยนะครับเป็นไหมใหม่เนาะนางฟ้ายังไม่เข้า เดี๋ยวเรามาตามล่านางฟ้าที่ไหม4ดูเนี่ยเพิ่งลงเบ็ดเสร็จครับไปมาแล้วครับหมาย4ครับกำลังมาถึงพอดีมาต่อนะเขาครับโอ้โหปลาบ้าครับโอ้เฮียสายหมดเอาสกินคันสายน้อยเดี๋ยวถอยก่อนโอ้เวนสกินคันสายคันนี้สายไปหมดที่ไหมไม่กวง1นะฮะมันก็เลยสายเหลือน้อยหยุดลากพอดีอะไรวะเนี่ยโอ้เอาเรื่องสายเอาเรื่องอยู่นะโอ้ยโอ้โดนจังฮะสวยเป็นเล่นทำไมตรงสายนี้ขึ้นมาโอ้น่านอนเต็มปากครับมาแล้วครับนะฮะโอ้เต็มปากสวยเลยครับ4 โล 5 โลไม่มีไม่ตัวแล้วไม่แน่นเลยปลา
อะไรเอ่ยขอปลานินเธอวันนี้มาตามล่านางฟ้านะฮะมีเวลา2 ชั่วโมงร้อยมาแล้วอาการเหมือนนางฟ้าเลยครับนั่นนะโอ้ใช่แล้วครับมันคือนางฟ้าครับมันคือนางฟ้าที่เราตามหากันติดโอ้โหเสยไปคางมาเลยครับนางฟ้าที่เราตามหามาแล้วครับนางฟ้าที่เราตามหากันครับมาแล้วครับเปื้อนหน่อยนะครับครับผมตามล่านางฟ้าสำเร็จแล้วนะฮะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวมาตามดูนี่ครับนู่นนะ6 โมงทุ่มหนึ่งนะค่อยกลับนะหรือว่าหมายนี้ปลาเข้าดีแล้วนะครับสะพาน4นะฮะใครที่มาช่วงนี้ครับมีตัวแน่นอนครับตอนนี้ผมเพิ่งมาตอนสัก3 โมง 4 โมงเนี่ยนะครับผมลงเบ็ดไปปลาเข้า5 ครั้งแล้วนะฮะปลาเข้า5 ครั้งแล้วก็ได้3 ตัวนะปะเดี๋ยวไปตามลุ้นต่อครับครับแต้มที่6หลากปูดเลยครับตัวนี้มีศพอยู่แล้วเจอกันอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวมันขึ้นมาเลยครับ
ตัวนี้ ตัวที่กินตัวที่11นะได้เป็นตัวที่เท่าไหร่วะไม่รู้ครับนับไปได้แล้วอีกแล้วครับแต้มที่8ครับตัวกินตัวที่12